สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไฮเทค55นะคะพี่ตองจะนำเสนอนะคะตัวรับส่งสัญญาณนะคะจากมือถือนะคะเชื่อมต่อบลูทูธออกเข้ากับลำโพงนะคะหรือวิทยุในรถวิทยุบ้านนะคะหรือเครื่องเสียงรุ่นเก่าที่ไม่มีบลูทูธแต่มีช่องเสียบแอมป์ธรรมดาก็คือช่องเสียบ AUX 3.5 นั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็นยี่ห้อErdomนะคะแล้วก็เป็นงานแท้นะคะรุ่น M12 นั่นเองทีนี้เรามาดูซิว่าในกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้มานั่นก็คือสายชาร์จนะคะสายชาร์จสำหรับชาร์จแบตตัวบลูทูธตัวนี้นะคะซึ่งวิธีการชาร์จเนี่ยเราก็สามารถที่จะชาร์จเข้ากับตัวนี้ได้เลยนะคะเราก็ไปเสียบเข้ากับปลั๊กที่เป็นช่องหัวเสียบ USB อย่างนี้นะคะชาร์จแบตตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะประมาณนั้นนะชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากใช้ตลอดส่งสัญญาณตลอดเราก็สามารถที่จะเสียบคาไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะคะให้เขามีไฟเลี้ยงตลอดอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะมีเหมือนกันก็แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าว่าใช้งานแบบไหนนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว AUX 3.5 นั่นเองนะคะที่จะต่อออกเข้ากับลำโพงกับตัวเจ้าส่งสัญญาณตัว M12 ตัวนี้นะคะแล้วก็ปุ่ม power นะคะตัวนี้จะเป็นปุ่ม power เปิดปิดแล้วก็เป็นตัวที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะระหว่างมือถือของเรานะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อเลยว่าใช้อย่างไรนะคะแล้วพี่ตองจะบอกว่าใช้งานง่ายมากแล้วก็เสียงเขาก็จะใสจริงๆนะคะแล้วก็พกพาไปได้ทุกที่แถมวัสดุงานก็เกรด A งานสวยมากเลยนะสมมติเรื่องจริงลำโพงรุ่นนี้นะคะของพี่ตองเนี่ยมันไม่มีบลูทูธใช่ไหมคะเป็นลำโพงรุ่นเก่าแต่ว่าเขามีตัวช่องเสียบ AUX ตัว M 3.5 นั่นเองนะคะเรามาทำการเปิดก่อนอันดับแรกนะคะลูกค้ากลับไปเนี่ยถ้าไม่มีแบตในตัวของ M12 เนี่ยลูกค้าต้องชาร์จแบตให้เขาเต็มเสียก่อนนะคะเมื่อเขาชาร์จแบตเต็มแล้วนะจ๊ะเวลาเปิดเนี่ยมันจะเป็นไฟกระพริบแบบนี้เราก็ไปหาเพลงทำการเชื่อมต่อก่อนมือถือเข้าไปตัวการตั้งค่านะคะแล้วก็นำเจ้าตัว M12 เนี่ยไปเชื่อมต่อเข้ากับมือถือของเราพอเราเปิดบลูทูธแล้วหาชื่อเจอชื่อเขาชื่อ ETM12 ทำการเชื่อมต่อโดยการกดเข้าไปให้เขาทำการริงก์หากันเมื่อเชื่อมต่อแล้วเขาจะขึ้นเลยค่ะว่าเชื่อมต่ออยู่ใช่ไหมคะเมื่อเชื่อมต่อแล้วทำอย่างไรเราก็นำตัว AUX ตัวนี้นะคะเสียบเข้าไปด้านบนของเจ้า M12 และนำ M12 นี้ไปเสียบเข้ากับลำโพงของเรานะคะช่องแอมป์นี้แนวตั้งก็ได้พี่ตองไปสาธิตแนวนอนลูกค้าสามารถที่จะเร่งเสียงหรือว่าลดเสียงได้จากในมือถือเราได้เลยนะคะเสียงก็จะใสมากเห็นไหมคะสะดวกใช้งานมากมีจัดจำหน่ายแล้วนะคะนี่เพจไฮเทค55นะคะใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะราคาแค่350 บาทเท่านั้นนะคะพี่ตองก็จะจัดส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าพร้อมโอนนะคะก็จะจัดส่งลงทะเบียนให้ฟรีนะคะแต่สำหรับใครที่ต้องการด่วนพิเศษพี่ตองก็จะจัดส่ง EMS ให้ก็เพิ่มอีกแค่40 บาทนะคะก็เป็น390แต่ถ้าใครบอกว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมก็มีนะคะเก็บเงินปลายทางพี่ตองก็มีนะคะก็บวกอีกแค่70 บาทเท่านั้นนะคะ350บวกอีก70 บาทก็แค่420 บาทเท่านั้นก็สามารถที่จะรับหน้าบ้านได้เลยนะคะก็ถ้ายังไงแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะกับเพจไฮเทค55ค่ะขอบคุณค่ะ